ดีครับวันนี้ไก่จะมาอธิบายเรื่องคำพ้องรูปคำพ้องเสียงไปดูกันเลยจ้าจันแนวเริ่มเลยนะคำพ้องเสียงคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันและความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วยเช่นกันจะยกตัวอย่างให้ฟังนะเช่นสำหรับคำพ้องเสียงเนี่ยก็คือส้มกับส้มส้มนี่คือส้มช้อนส้มกับส้มนี่คือช้อนกับส้มแซมโอเคยังโอเคต่อไปคำพ้องรูปคำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันนะแล้วก็ความหมายไม่เหมือนกันด้วยเช่นเพลากับเพลาขอบคุณครับมันตบตวนให้มากๆด้วยนะครับขอบคุณครับ